อุ้มรักอสูรเถื่อนหนึ่งในนิยายจากซีรีส์หลอกเด็กเรื่องราวของหนุ่มเสน่ห์แรงอย่างจอมพลศิรางค์ประกรณ์ที่เรียนจบบริหารธุรกิจแต่ดันหลงไหลในวิถีชีวิตแบบชาวสวนปลูกผักออร์แกนิกกับผลไม้หลากหลายสายพันธุ์บนที่ดินหลายร้อยไร่และยังเป็นเจ้าของคอนโดหรูใจกลางเมืองรวมไปถึงหอพักที่อยู่ใกล้กับมหาลัยดังอีกหลายแห่งเขาเป็นหนุ่มฮอตที่มีข่าวเฉาเรื่องสาวๆนัดตบตีกันออกสื่อมากที่สุดในกลุ่มแต่กระนั้นก็หาได้แยแสไม่เพราะชีวิตทั้งหมดของเขาทุ่มเทให้กับผักและผลไม้ในไร่เพียงอย่างเดียวตอนที่1จีอาน่าพิสุทธารากรอายุ23ปีสูง161เซนติเมตรรูปร่างผอมบางแต่ทว่ากลับเต็มไปด้วยส่วนโค้งที่น่าทึ่งกำลังยืนเหม่อลอยอยู่บนสะพานดวงตาสีเทาอ่อนจ้องมองไปยังแม่น้ำอันกว้างใหญ่ด้วยหัวใจที่แหลกสลายเธอไม่เข้าใจว่าเหตุใดผู้คนถึงได้ดิ้นรนอยากมีความรักทั้งที่สุดท้ายแล้วต่างก็เห็นแก่ตัวบิดาของเธอพบรักกับมารดาเมื่อ24ปีก่อนพอแต่งงานก็มีเธอเป็นพยานรักทุกอย่างดำเนินมาเรื่อยๆเฉกเช่นครอบครัวที่แสนสุขกระทั่งมารดาของเธอจากไปเพราะอุบัติเหตุเมื่อ2 ปีก่อนช่วงเวลาที่แสนสุขก็เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายเพราะบิดาของเธอเตรียมจะแต่งงานใหม่กับหญิงสาววัย36ปีหลังจากที่แอบคบชู้กันมานานความรักความอบอุ่นความไว้ใจและคำว่าครอบครัวมันละเอียดเหมือนแก้วที่โดนเหวี่ยงกระทบหินเมื่อบิดาที่รักกลับกลายเป็นใครอีกคนที่ไม่รู้จักและเธอก็ไม่สามารถจะจ้องมองท่านด้วยสายตาแบบเดิมได้อีกต่อไปหญิงสาวยืนมองดวงตะวันที่ลาลับขอบฟ้ากระทั่งเวลาผ่านล่วงเลยไปหลายชั่วโมงจึงถามกับตัวเองว่าพรุ่งนี้ยังมีอะไรให้เธอรู้สึกเสียดายหากยังไม่ได้ลงมือทำคำตอบคือไม่มีอะไรแล้วที่จะต้องเสียดายทุกๆอย่างมันว่างเปล่าจีอาน่าสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆก่อนจะถอดรองเท้าราคาแพงออกแล้วปีนขึ้นไปนั่งบนขอบสะพานพร้อมกับแหงนหน้าขึ้นไปมองบนท้องฟ้าอันมืดมิดที่เต็มไปด้วยหมู่ดาวมากมายเพื่อจดจำมันเป็นภาพสุดท้ายของชีวิตจากนั้นก็หลับตาลงแล้วขยับโน้มตัวเอียงไปข้างหน้าปลดปล่อยจิตวิญญาณให้ล่องลอยไปตามแต่กระแสทิศทางที่จะนำพาตูมย้อนไปเมื่อ6 วันก่อนหลังจากที่เรียนจบจากมหาวิทยาลัยดังของอังกฤษจีอาน่าก็รีบเดินทางกลับมาประเทศไทยก่อนกำหนดเดิม10 วันเพราะอยากจะมาร่วมทำบุญในวันครบรอบการจากไปของมารดาที่จะมีขึ้นในอีก5 วันข้างหน้าแต่พอมาถึงเธอก็ต้องช็อกจนตั้งตัวไม่ทันเมื่ออยู่ๆบิดาก็ประกาศว่าจะแต่งงานครั้งใหม่กับหญิงสาวที่เคยเป็นอดีตผู้ช่วยเลขาของมารดาซึ่งก็ตรงกับวันครบรอบการจากไปของท่านพอดีจีอาน่าทะเลาะกับบิดาเสียงดังในขณะที่ปรินาเอาแต่ทำหน้าเศร้าสวมวิญญาณของนางเอกผู้น่าสงสารแต่ก็ยังยืนยันที่จะแต่งงานตามกำหนดเดิมด้วยความโมโหเธอจึงลุกขึ้นและกระโจนเข้าไปตบหน้าของอีกฝ่ายถึง2 ครั้งติดๆกันก่อนจะถูกคนของบิดาจับแยกออกปล่อยฉันบอกให้ปล่อยจีอาน่าร้องตะโกนอย่างไม่พอใจทัดเทพรีบพยักหน้าให้บอดี้การ์ดของตนปล่อยตัวบุตรสาวก่อนจะหันมาเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงพ่อขอร้องเถอะพ่อไม่ได้ลืมแม่ของลูกนะแต่ชีวิตมันต้องเดินต่อไปและพ่ออยากจะมีใครสักคนอยู่เคียงข้างที่ผ่านมาพ่อเคยรักหนูกับแม่บ้างไหมจีอาน่าเอ่ยถามขณะที่น้ำตาไหลอาบแก้มเป็นทางรู้สึกน้อยใจและผิดหวังในการกระทำของบิดาเป็นที่สุดรักสิลูกและแม่ของลูกเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของพ่อทัดเทพบอกพลางขยับเข้าไปหาหวังจะคว้าตัวของบุตรสาวเข้ามากอดปลอบเหมือนเช่นทุกครั้งแต่อีกฝ่ายกลับขยับตัวหนีถ้าพ่อยืนยันที่จะแต่งงานกับมันหนูจะฝากแผลที่ไม่มีวันจางหายแม้กระทั่งวินาทีสุดท้ายที่พ่อจะหายใจจีอาน่ายื่นคำขาดก่อนจะคว้ากระเป๋าถือแล้ววิ่งออกจากบ้านไปอย่างรวดเร็วจีอาทัดเทพตะโกนเรียกและเตรียมจะออกวิ่งตามบุตรสาวปารินารีบเข้ารั้งแขนเอาไว้ปล่อยไปก่อนเถิดค่ะเดี๋ยวเย็นลงแล้วคุณก็คงจะกลับมาเองแต่ทัดเทพพยายามค้านกลัวว่าบุตรสาวจะทำอะไรบ้าๆขึ้นมาและตนยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้
อุ๊ยน่าเจ็บจังเลยค่ะท่านปรินาอุทานด้วยน้ำเสียงเจ็บปวดพร้อมกับยกมือลูบที่แก้มเบาๆทัดเทพหันไปมองแล้วเห็นรอยแดงๆปรากฏบนใบหน้าของหญิงสาวที่กำลังจะมาเป็นคู่ชีวิตก็รู้สึกสงสารเตรียมจะเข้าไปปลอบแต่พอได้ยินเสียงเครื่องยนต์ที่แล่นออกไปด้วยความเร็วก็ทำให้เขารีบหันกลับไปมองที่ประตูหน้าบ้านอีกครั้ง ท่านครับคุณหนูขับรถออกไปเองครับคมสันที่เพิ่งจะกลับจากทำงานวิ่งเข้ามาบอกด้วยสีหน้าตื่นเพราะปกติตนจะเป็นคนขับรถให้กับบุตรสาวของเจ้านายตลอดรีบตามจีอาไปอย่าให้คลาดสายตาทัดเทพบอกลูกน้องคนสนิทที่เคยเป็นอดีตทหารในสังกัดหน่วยรบพิเศษมาก่อนอย่างร้อนใจจะตามทำไมคะคุณจีอาไม่ใช่เด็กๆแล้วสักหน่อยปรินาเอ่ยท้วงด้วยน้ำเสียงตึงๆ คุณไปใส่ยาที่ห้องก่อนนะเดี๋ยวสั่งงานเสร็จแล้วผมจะตามไป ทัดเทพเอ่ยตัดบทเสียงเย็น ก็ได้ค่ะ ปรินาจำใจรับคำแล้วเดินจากไปเงียบๆเพราะรู้ว่าคนอย่างทัดเทพไม่ชอบให้ใครขัดใจ ทัดเทพเรียกบอดี้การ์ด5 คนให้เข้าไปในห้องทำงานด้วยสีหน้าตึงเครียดเป็นห่วงบุตรสาวจับใจเพราะจีอาน่าเพิ่งจะเดินทางกลับมาถึงบ้านได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ต้องมาทะเลาะกันเรื่องแต่งงานซึ่งเขาน่าจะรอให้ผ่านวันครบรอบการจากไปของฮาน่าเสียก่อนแต่ที่ทุกอย่างก็เร่งรีบเพราะปรินาขอร้องให้ตนจัดงานแต่งตามกำหนดที่เกจิอาจารย์ดังบอกจีอาน่าขับรถไปขณะที่น้ำตาไหลอาบแก้มเป็นทางไม่คิดว่าการกลับมาครั้งนี้ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปอย่างที่คาดไม่ถึงสีหน้าถือดีของปรินาและรอยยิ้มบางๆที่มุมปากนั้นทำให้เธอรู้สึกเกลียดจนอยากจะวิ่งไปหาปืนสักกระบอกมายิงอีกฝ่ายให้ตายไปซะ ติดเสียงเรียกเข้าของมือถือที่ดังขึ้นเรียกสติที่กำลังกระเจิดกระเจิงให้กลับมาจีอาน่าเหลือบมองที่หน้าจอพอเห็นชื่อคนสนิทของมารดาเธอก็รีบจอดรถที่ข้างทางแล้วกดรับสายของอีกฝ่ายทันทีสวัสดีค่ะคุณวาสวัสดีค่ะคุณจีอากลับมาถึงไทยแล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะ ว่าคิดว่าตอนนี้คุณจีอาคงจะทราบเรื่องที่คุณทัศเทพจะแต่งงานกับนาแล้วว่ามีสิ่งหนึ่งที่จะมอบให้คุณจีอาค่ะวารินบอกพร้อมกับลอบถอนหายใจออกมาเบาๆอะไรเหรอคะจีอาน่าถามอย่างรู้สึกมึนงงวันนั้นวันที่คุณหาน่าจากไปว่าเก็บเรื่องนี้เอาไว้กับตัวมาตลอดและตอนนี้คงถึงเวลาแล้วที่คุณจีอาจะได้รู้ความจริง ความจริงอะไรคะจีอาน่าถามยังไม่ทันขาดคำปลายสายก็กดวางไปดื้อๆแต่จากนั้นไม่ถึง3 วินาทีก็มีเสียงข้อความไลน์ดังขึ้นจีอาน่ามองคลิปที่อีกฝ่ายส่งมามือไม้สั่นอยากจะรู้ว่าวารินเก็บงำความลับอะไรเอาไว้จึงกดเข้าไปดูเธอถึงกับชาว่าไปทั้งตัวที่เห็นปรินาเข้าไปสวมกอดบิดาจากด้านหลัง น่าอย่าเดี๋ยวคุณหญิงมาเห็นเข้าทัดเทพพยายามแกะมือของหญิงสาวออกจากตัว คุณหญิงออกไปแล้วค่ะตอนนี้เหลือแค่ท่านกับหนูเท่านั้นปรินากระซิบอ้อนแต่มันน่าคิดถึงท่านค่ะอยากจะนอนกอดท่านทุกคืนแต่ก็ทำไม่ได้นาไม่ใช่ที่นี่ทัดเทพบอกอย่างเป็นกังวลเพราะนี่คือห้องพักของตนกับภรรยา ครั้งนี้ท่านสังนาไม่ได้ค่ะปรินาบอกพร้อมกับถอดชุดเดรสที่สวมออกแล้วดึงหนุ่มใหญ่ไฟแรงสูงเข้ามาจูบเปิดเกมรักที่เร่าร้อนคือจีอาน่าได้ยินเสียงสะอื้นให้ของแม่แม้จะไม่เห็นหน้าแต่เธอก็เห็นทุกก้าวที่แม่เดินเห็นพนักงานและผู้คนที่เดินผ่านไปมารวมไปถึงวารินที่วิ่งตรงดิ่งเข้ามาหาเกิดอะไรขึ้นคะคุณฮาน่าเธอไปพักเถอะวารินรีบเดินตามไปอย่างรู้สึกไม่สบายใจเพราะไม่เคยเห็นบุคคลที่รักและเคารพดุจมารดาร้องให้แบบนี้มาก่อนฉันอยากจะอยู่คนเดียวฮาน่าหันไปบอกก่อนจะเดินตรงไปยังรถส่วนตัวแล้วขับออกไปด้วยความเร็วจีอาน่าน้ำตาไหลเป็นทางได้ยินเสียงร้องไห้ของมารดาดังขึ้นอยู่ตลอดจนกระทั่งรถของท่านเสียหลักพุ่งเข้าชนกับรถอีกคันที่อยู่บนสะพานเสียงดังสนั่นจากนั้นภาพทุกอย่างก็ตัดไป แม่ฮือจีอาน่ากรีดร้องสุดเสียงและทุบพวงมาลัยอย่างบ้าคลั่ง
คมสันที่ขับรถตามมาแล้วเห็นรถของบุตรสาวเจ้านายจอดอยู่ข้างทางจึงสั่งให้ลูกน้องจอดรถแล้วรีบวิ่งเข้าไปดูเขาได้ยินเสียงกรีดร้องดังเล็ดลอดออกมาจากด้านในจึงล้วงรีโมทกุญแจสำรองมาปลดล็อกประตูรถแล้วดึงร่างบางที่สั่นเทาเข้ามากอดปลอบคุณหนูครับผมอยู่นี่แล้วอาคมแม่จีอาน่ากอดซบร่างสูงของคนสนิทได้เพียงครู่ก็วูบหมดสติไปสอนมาขับรถคุณหนูเอาไปจอดทิ้งไว้ใกล้ๆกับสนามบินแล้วเช็ดรอยนิ้วมือของตัวเองออกให้หมดไม่ต้องบอกใครนะว่าเจอคุณหนูที่นี่คมสันสั่งการเสร็จก็อุ้มบุตรสาวของเจ้านายเข้าไปในรถตู้จากนั้นก็ขับตรงไปยังบ้านพักตากอากาศของตัวเองที่อยู่นอกเมืองรับฟังต่อได้ใน EP ที่ 2 นะคะ